ชีสมีความน่ากลัวหรือว่าน่าระวังยังไงนะคะแล้วก็ชนิดไหนนะคะที่น่าจะดีกับสุขภาพมากกว่าชีสชนิดอื่นใครที่ชอบทานชีสนะคะมาฟังคลิปนี้เลยนะคะใครทาน 3-4 แผ่นต่อรอบนะคะต้องระวังไว้เลยนะหมอจะมาเล่าให้ฟังนะคะในคลิปนี้นะว่ามีความน่ากลัวหรือว่าน่าระวังยังไงนะคะแล้วก็ฟังจนคลิปนะคะก็จะเล่าว่าชีสชนิดไหนนะคะที่น่าจะดีกับสุขภาพมากกว่าชีสชนิดอื่นอย่าลืมฟังจนจบนะคะส่วนใหญ่นะคะคนที่ทานชีสนะคะนอกจากความอร่อยของความหอมร้อนนะคะมันนะคะทานกับอาหารอะไรก็อร่อยนะคะก็จะอยากได้สุขภาพใช่ไหมความดีของชีสของเขาก็คือการมีแคลเซียมสูงค่ะเพราะเขาทำมาจากผลิตภัณฑ์ของนมนะคะถ้าใครที่ต้องการจะป้องกันภาวะกระดูกพรุนจะต้องทานแคลเซียมให้เพียงพอนะคะซึ่งในคนเอเชียเราเจอเยอะมากนะคะในคนไทยนะคะพบว่าคนไทยทานแคลเซียมไม่พอนะหมอเคยเล่าให้ฟังนะคะลองไปติดตามได้เรื่องกระดูกพรุนนะคะคุณนะคะจะต้องทานแคลเซียมให้พอเพื่อสะสมมวลกระดูกไว้นะคะหนึ่งในอาหารชนิดนั้นก็คือชีสค่ะชีสมีแคลเซียมสูงมาก 1-2 สไลด์นะคะมีปริมาณของแคลเซียมสูงถึงประมาณ 1,000 มิลลิกรัมนะคะก็คือพอแล้วสำหรับ1วันนะคะซึ่งถ้าวันไหนคุณกินชีสคุณอาจจะไม่จำเป็นจะต้องกินแคลเซียมเสริมอาหารเลยนะคะแต่สิ่งที่ต้องระวังที่มากับชีสนั้นไม่ใช่แค่แคลเซียมอย่างเดียวค่ะมันมีอย่างอื่นมาด้วยค่ะชีสนะคะมีปริมาณไขมันสูงมากๆเลยนะคะรวมถึงเป็นไขมันที่มาจากสัตว์เพราะฉะนั้นนะคะเป็นไขมันอิ่มตัวค่ะไขมันอิ่มตัวน่ากลัวยังไงนะคะไขมันอิ่มตัวจากอาหารนะคะก็จะไปสัมพันธ์กับการเพิ่มไขมันตัวร้ายนะคะในหลอดเลือดของคุณนะคะทำให้เกิดการพอกและอุดตันตามมาค่ะในคำถามนะคะที่คนไข้ของหมอนะคะที่เป็นเบาหวานถามว่ากินชีสได้ไหมจะบอกว่าชีสจริงๆเรื่องน้ำตาลเรื่องแป้งของเขาน้อยมากๆอยู่แล้วนะคะแล้วมันเป็นไขมันล้วนๆนะคะเพราะฉะนั้นในคนที่เป็นเบาหวานคนที่น้ำหนักเกินคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนักนะคะชีสเป็นสิ่งที่ต้องระวังเลยค่ะเพราะว่าชีสให้พลังงานคุณสูงมากๆนะคะและเป็นไขมันที่ค่อนข้างจะไม่ดีกับสุขภาพด้วยนะคะทำให้น้ำหนักคุณขึ้นเร็วค่ะเพราะชีสนะคะ1ส่วนก็คือประมาณ1ถ้วยตวงนะคะประมาณ 2-3 แผ่นนะคะของสไลด์ของชีสนะคะก็มีปริมาณพลังงานสูงถึง 1-500 แคลอรี่เลยนะคะขึ้นอยู่กับประเภทของชีสค่ะโดยเฉพาะเชดดาร์ชีสที่คุณชอบนะคะมีปริมาณแคลอรี่สูงมากๆเลยนะคะยิ่งกินกับไก่ทอดเนี่ยแคลอรี่เข้าไปฉ่ำนะคะน้ำหนักคุณเพิ่มแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าคุณไปตรวจร่างกายประจำปีมาแล้วคุณหมอทักว่าไขมันตัวร้ายสูงนะคะหรือมีภาวะอ้วนลงพุงไขมันพอกตับนะคะชีสเป็นอาหารที่คุณไม่ควรจะกินแน่นอนค่ะเพราะมีไขมันสูงนะคะและสัมพันธ์การเกิดไขมันพอกตับหรือว่าไขมันตามหลอดเลือดต่างๆของคุณด้วยค่ะแต่ถ้าคุณชอบมากๆนะคะติดชีสมากๆเลยนะคะก็แนะนำว่าอาจจะเลือกเป็นคอตเทจชีสนะคะหรือริคอตตาซึ่งเป็นชีสที่นิ่มนะคะกระบวนการในการทำชีสนิ่มเนี่ยทำให้ไขมันเนี่ยเขาน้อยกว่านะคะเนื่องจากมีปริมาณของน้ำนะคะค่อนข้างเยอะนะคะต่างจากชีสที่ผ่านกระบวนการหมักนานๆแล้วก็เป็นชีสก้อนแข็งๆนะคะพวกนั้นจะมีปริมาณไขมันที่เยอะกว่าค่ะรวมถึงแถมอีกโรคนึงนะคะถ้าคุณเป็นโรคความดันโลหิตสูงนะคะชีสเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากๆเลยค่ะเพราะว่ามีปริมาณของเกลือโซเดียมสูงมากๆเลยนะคะปริมาณของเกลือโซเดียมที่คนเราต้องการนะคะไม่ควรจะเกินประมาณ 2,300 มิลลิกรัมใช่ไหมคะแต่ชีสเนี่ย1ส่วนนะคะหรือ 2-3 แผ่นเนี่ยปาเข้าไปแล้วประมาณ 1,000 มิลลิกรัมนะคะซึ่งถือว่าสูงมากๆนะคะการกินโซเดียมหรืออาหารเค็มมากๆนะคะก็จะทำให้ความดันคุณขึ้นนะคะมีคนไข้ของหมอคนนึงเหมือนกันที่เป็นความดันตั้งแต่อายุ32นะคะเนื่องจากอาจจะใช้ชีวิตค่อนข้างหนักนะคะแล้วก็ทานอาหารที่เค็มมากๆเลยซึ่งคนนี้กินชีสทุกวันนะคะก็แนะนำให้เขาลองลดชีสนะคะก็ช่วยให้ความดันลงมาได้ส่วนหนึ่งเพราะมีโซเดียมสูงมากๆเลยค่ะถ้าคุณแพ้นมวัวนะคะมีปัญหาทานนมวัวแล้วท้องอืดท้องเฟ้อผื่นขึ้นนะคะหรือมีการอืดผะอมหรือท้องเสียนะคะทานชีสได้หรือเปล่านะคะจริงๆทานได้นะคะเพราะว่าชีสนะคะถึงแม้จะเป็นผลิตภัณฑ์ของนมวัวนะคะก็จะมีแลคโตสอยู่ด้วยนะคะแต่ว่าชีสบางชนิดนะคะให้เลือกเฉพาะกลุ่มชีสที่ผ่านการหมักนะคะเป็นชีสที่แข็งชีสที่ผ่านการหมักเวลานานนะคะก็จะเป็นชีสพวกพาร์เมซานชีสวิชชีสหรือว่าเชดดาร์ชีสนะคะพวกนี้แลคโตสเขาก็จะน้อยหน่อยทานแล้วก็ไม่ท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ
นะคะแต่ว่าไขมันก็เยอะเหมือนกันค่ะสรุปแล้วนะคะชีสส่วนใหญ่เนี่ยมีปริมาณของไขมันแล้วก็พลังงานส่วนเกินรวมถึงเกลือโซเดียมนะคะค่อนข้างสูงมากๆเลยนะคะก็เลี่ยงทานแต่พอดีนะคะทานให้น้อยที่สุดนะคะหรือถ้าเลือกประเภทของชีสก็จะแนะนำเป็นชีสนิ่มๆนะคะอย่างเช่นริคอตต้าชีสคอตเทจชีสนะคะที่เป็นชีสที่ค่อนข้างนิ่มมีแรงของน้ำเยอะพวกนี้จะมีไขมันน้อยหน่อยจะดีกับสุขภาพมากกว่าอื่นๆนะคะแต่ก็ไม่ได้ว่าดีสักทีเดียวนะรวมถึงอาจจะเลือกชีสที่ผ่านการหมักนะคะถ้าใครชอบชีสแข็งๆนะพวกพาร์เมซานมอสซาเรลล่าพวกนี้นะคะแต่ต้องเลือกที่ทำมาจากนมที่ไขมันต่ำนะคะสกิมแฟตมิลหรือว่านมพร่องมันเนยนะคะก็ลองไปเลือกกันดูค่ะหวังว่าจะทานชีสนะคะแต่ประมาณพอเหมาะนะคะด้วยความเป็นห่วงค่ะสวัสดีค่ะ